สวัสดีจ้าเนี่ยจะไปเที่ยวเรือกันเนี่ยรถลากพินจะไปเที่ยวเรือ ก็จะไปที่สถานีรถพินจะเดินเพราะให้น้องขวัญไปรับครอบครัวแม่บีครอบครัวแม่ใหญ่น้อยส่วนพินเดินเอาเพราะว่าสถานีอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยเองเนี่ยเดินไปกับพินเนาะถ้าพินพูดอะไรไม่ถูกไม่อะไรก็พูดอะไรไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพินบางครั้งก็พูดไม่ค่อยจะถูกอะค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพินกินยาแล้วมันเบลออะคือยาที่พินกินอะมันยาเขาเรียกอะไรอะโรคซึมเศร้าอะพอเรากินทีนี้พินกินยาเยอะอะพินเบลอยานะพินก็กินยาทั้งหมดวันหนึ่งอะพินกินทั้งหมด11 เม็ดนะคะต่อ1 วันยาตอนเช้า5 เม็ดแล้วก็ตอนเย็นอีก6 เม็ดเป็นทั้งหมด11 เม็ดเนาะต่อ1 มื้อ1 วันพินกินมันก็เลยแบบว่ากินยาเยอะไงแล้วที่พินอ้วนอะอ้วนมันอ้วนยานะคะเพราะว่าพินกินข้าวมื้อเดียวมื้อเย็นมื้อเดียวจบม้วนเลยทั้งวันคือมันยามันแบบยังไงอะมันไม่ค่อยให้หิวข้าวอะมันก็เลยแบบว่าเราอิ่มยานะคะมันก็กินมื้อเดียวเยอะตอนเย็นทีเดียวจบม้วนเยอะนะก็เดี๋ยวค่อยเจอแม่ใหญ่น้อยกับแฟนแม่ใหญ่น้อยแล้วก็แม่บีกับลูก2 คนแล้วก็แฟนอีก2 คนแฟนเก่ากับแฟนใหม่เนาะของแม่บีเขาไปด้วยกันนะคะเขาคนที่เนี่ยเขาไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะคนที่นี่เขารักกันกลมกลืนกันนะเขาไม่เหมือนเมืองไทยแฟนเก่าแฟนใหม่เจอกันเขาก็ไม่นั่นกันนะไม่เหมือนเมืองไทยพินเคยแฟนพินอะเมื่อก่อนเนี้ยแกกับเมียเก่าแกนะก็คุยกันอะไรกันไปรับไปส่งกันได้อะไรเงี้ยกับเมียเก่าแกเนาะก็ไปรับไปส่งพินเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นี่ว่าอยากข้ามถนนนะเมื่อก่อนเนี้ยแต่ว่าถามว่านั่นกันไหมอะไรไหมกระหนึ่งมีแบบพูดไม่ดีใส่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีค่ะมีแต่ถามว่าเธอสบายดีไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มาจุงจริงยังกันนะคะโอ้ดูนี่ดอกร่วงดอกไม้ร่วงไม่รู้ต้นอะไรค่ะเนี่ยต้นของมันร่วงไม่รู้ต้นอะไรเนาะเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวจะถึงสถานีแล้วเดินมาแป๊บเดียวไม่ไกลอะค่ะถึงแล้วเนี่ยค่ะกันเราก็มารอแม่บีแม่ใหญ่น้อยแม่ปูไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าแม่ปูเขามีลูก3 คนมันเด็กเนาะเด็กเล็กอ่ะมันยากหน่อยเอาแทนที่จะเดินทางโน้นนะเดินทางนี้แล้วก็อ้อมอีกหนอคนแทนที่จะเดินตรงก็ไม่เดินอ้อม
ไปแล้วพินประสาทนั่นแล้วเบอร์แล้วถ้าพินไม่กินยาถ้าไม่กินยาพินก็ไม่ค่อยนอนเพราะว่าพินก็จะลุกจะอะไรอย่างเงี้ยคอยจะพลิกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นอนน่ะพอได้กินยาแล้วก็หลับตอนเย็นเนาะแล้วพินเขาบอกกันเลยว่าพินเป็นโรคเนี้ยใครเป็นโรคเนี้ยก็จะรู้ค่ะรู้กับตัวเองเนาะแล้วพอพินไปโดนถูกที่โรงพยาบาลเขาช็อตด้วยค่ะช็อตพินเพราะว่าพินไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นเลยคือไม่รู้อะไรไม่อะไรทั้งนั้นไม่คุยกับใครไม่พูดกับใครนั่งแบบไม่รับรู้อะไรอ่ะเหมือนคนเขาเรียกอะไรคนตายแล้วอ่ะเขาก็เลยเอาพินไปช็อตให้พินรู้สึกให้พินรับรู้ให้พินนั่นพอพินฟื้นมาพินก็พูดไม่ถูกอะไรเงี้ยแม่ใหญ่น้อยแกก็ว่าคนอะไรก็ฟื้นขึ้นมาแล้วมองตาขวางเลยมองพวกแม่ใหญ่น้อยพวกที่เข้ามาเยี่ยมอะไรเงี้ยมองตาขวางแบบไม่พูดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะกว่าพินจะรู้นั่นได้แล้วพินไปเมืองไทยก็ไม่รู้เรื่องไปแบบไม่รู้เรื่องพอไปถึงเมืองไทยอ้าวขึ้นมานี่ทำไมพี่มาที่นี่ถามน้องมารับเนาะพี่มายังได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามน้องมันก็บอกว่าที่พี่มาพี่ก็มากับเครื่องลูกพี่มาส่งพี่ไม่สบายพี่ต้องรู้นะพี่ไม่สบายพี่ต้องไอ้นั่นนะตั้งสติตัวเองพี่ต้องฟื้นแล้วพี่ก็ต้องไอ้นั่นนะเป็นหลักให้กับลูกว่าอย่างนี้เนาะกับพวกลูกพี่รู้ไหมน้องขวัญเขารอพี่นะให้พี่ฟื้นเป็นหลักให้แล้วเขาก็ถามว่าพี่รู้ไหมลูกชายแฟนพี่เขาก็รอให้พี่ฟื้นเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเนาะเนี่ยถึงสถานีแล้วค่ะเดี๋ยวก็รอไม่ใช่น้อยก่อนนะคะรอกันทั้งแฟนใหม่อันนี้แฟนเก่าเสื้อลายในแฟนเก่าก็3 ชั่วโมงไปหอดใส่นาตามันก็มาเขียนคิวนั่นไม่ใหญ่น้อยแม่ปีพ่อใหญ่ไม่เมาค้างเหรอไม่เมาจะกดโอ้ยมีแกถ่ายรูปว่าจะไปถามแฟนแกว่าเหล้านี้คืออะไรแต่แกบอกว่ามันกินยากนะพีนมันเพิ่มเดียวขวดน้อยกับ4 ขวดบัดเพิ่มแป๊บเดียวไหมนึงก็เคืองแล้วกับขวดน้อยอีก4 ขวดเข้าไปพูดไม่รู้เรื่องแบบป้ายายโง่ตายแล้วโอเคแค่นี้ก่อนนะคะ